วันนั้นเห็นหนังจะเทียปีน่ะทุเทียนี่ไถให้อ้อยก่อนนี่บาดนี้อ้อยกับบัวมีไถบาดบัวมีให้อ้อยบาดเนี่ยเป็นบัวไถก็ได้บอกทนเลยนี่จะยากเด้อนี่แหละมันนี่วันดีวันพุธอยู่รถมึงบอกให้โยมก็อยู่รถเปลี่ยนเลยอยู่ก็เปลี่ยนรถละดูแล้วกันว่าจะกี่เดียวสวัสดีจ้าโมนี่พี่แลมมี่มาเบิ่งไอ้อ้วนไถนาจ้าม้าสวยจ้า ฝนกระตกแต่เมื่อคืนนี่ฝนตกมากคืนเขายังมือสอบนะมือจ่าคนน่ะน้ำเต็มทงนะแม่จ่าเต็มให้นะมือบ้านนี่ไอ้อ้วนว่าโอ้ไถนาไหนเนาะเป็นตาเหี่ยมันจะเลี้ยงนี่เขานะเขายังมือเสามาจ้าเป็นจังบุญจ้าเนี่ยฝนตกดีคนน่ะจ้ามึงน้องไถนาได้ขนาดแล้วเป็นตังไงที่ยังไงจ้ะว้ยว้าเย่ไม่เย่ไม่หยุดเอาเกือบยังสมาได้อันขี้ขันไถดีแท้ต้องพกเนาะมึงพกได้หรือฮะเป็นไงก็คือเก่ามันแหละครับผมส่งสิไถดีป่ะไถดีอยู่ไปน้ำดีเนาะมื้อเนี่ยไปดวงมันจะไถดีขนาดจ้าเนี่ยเป็นตาจับไถน้ำดีให้แต่ว่าปากกาจับกับจ้าไถว่าเป็นแค่วันจ้าแม่ยายดอนกับแม่ยายไม้จ้า2 ตัวปีกายเนี่ยปีนี้แล้วเอาแม่ยายไม้มาไถก่อนจ้าแต่ว่าบ่รู้ว่าเราใส่แม่ยายดอนมาไถน้ำบัวจ้าต้องถาเบิ่งจ้าไม่ใช่หนังมันยางอะไรน้ำอะไรรู้ไหมเตี้ยน้ำอีหยังน้ำนกคุ้มง้อเตี้ยเดี๋ยวถ้าเขาถามบัวอยากตอบเนี่ยบ่ได้ยินมันยังดอกคนหวันบ่ได้ยินบนกระโต๊ะว่าสันจ้าว่ามันสิบ่เซาตกว่ามันสิบ่ได้ไถได้จ้ามื้อเนี่ยฝนตกเปิดมือยังคืนไปลืมยังไงดันเขาก็อีตายแล้วของเจ้าก็เราแล้วก็ลืมกันนะยังไงครับอยู่ตรวจสูบยาก่อนอยู่เทียบทันชลาก่อนเป็นไงไหมฮะเทียบทันชลาก่อนเป็นตามีกี่สีกี่ซ้อนว่ากี่ท้อนอะไรน้ำท่วมตายหมดแล้วเอาเตี๋ยอยู่ก่อนมือแหกนะเจ้าเนี่ยต้องเป็นวันหยังวันพุธครับวันพุธเท่านั้นเตี๋ยเมียนอยู่เจ้าอีไหมโอ้เจ้าเสืออีร้อนมาไถบ่ไถครับไถนี่จักน้อยกันจะไถดีเนาะน้ำเห็นซ้ายเห็นไหมไถน้ำไถดีเนาะวางอยู่ถ้าแม่ฝนมาตกเจ้าทิ้งยากป่ะเนี่ยฝนตกก็ขึ้นยากอยู่แล้วครับมันไถยากเป็นไงไหมสดชื่นว่าเจ้าอ่ะอยู่แต่เศร้าเลยมื้อนี้ถ้าไถก็คือไถยังไงคือเก่าแล้วมันน่ะว่าจะขายก็ดอกย่านเขาไปขาเอาไว้นี่ละเขาแล้วอยู่น้ำกันไปแค่ยังไงอยู่น้ำกันมาคู่น้ำมาจะปีเนาะไปอุปกรณ์ในการนั่นไถมื้อนี้มีอย่างไรจ้ะเนี่ยนี่แอกครับไถแอกอยู่คอพุ่นอ่ะโอ้เตี้ย
โอ้ใบได้บ่เนี่ย ไปได้ อันนี้แอก นี่แอก จ้า นั่นอ่องสายท้ามมันน่ะ นี่เตี่ย ครับนั่นอ่อง อันนี้อ่อง นี่ข้าวเนี่ย อันนี้ข้าวจ้ะ เป็นว่าข้าวไถ ข้าวไถ แอกน้อย อันนี้แอกน้อย หนังต้องแอก อันนี้หนังต้องแอกจ้ะเนี่ย เดี๋ยวแอก ใส่ได้แอก หัวเรางองดุน เนี่ย ครับผม โอ้อันนี้ ห้าครับ ฮะ ดวงไทยนี่หมกซบไทย โอ้ นี่หมกซบไทยโอ้โถนี่หมกซบไทยนี่พี่ จ้ะ นี่ดากไทย อันนี้เขาเป็นว่า หากไทยครับ อืม หางไทย จ้ะ รวมกันเป็นดวงไทยนี่นะ ในเวลาในการไถเนี่ยมือขวาจับไถ ครับ มือซ้ายจับเสียก ครับ จับเสียกเพื่อว่า บังคับครับ บังคับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองอยู่นี่แหละเนี่ย เตี้ย ที่เสียบเสียนี่แหละอยู่ โอ้ นี่นะ แล้วเวลาในการไถเนี่ยเขาต้องเฮ็ดจังได เขาต้องเขาก็เบื้องได้ล่ะเบื้องสภาพดินได้ล่ะว่ามันไถเข่าหน่อยเข่าหลายหรือว่าขั้นไถเขามันเข่าหลายมันก็หนักคุ้ย โอ้ ขั้นไถมันบ่เข่าเขาจะยกหางซอยมันก็หนักคน อืม เขาตกแต่งให้นี่หากไทยนี่ต้องไปหากตัวนี้เขาเลี้ยงมองแล้วนี่มันต้องซื้อกันกับตัวนี้ จ้ะ เวลาไถไปมันค่อยบ่เรา จ้ะ บ่หามพอดีพองามนี่สิไถมันหล่มเฮ้ย จ้ะเกียร์นี่เกียร์นุ่งเลย เดี๋ยวนึง ไปลูกหลานไปเกียร์นุ่งแล้วใช้เกียร์แล้ เขา ว ก็สิแจ้งใบเล็กน้อย เออ เฮ้ย โอ้เขาต้องเทียงไป ดินมันเกี่ยวพ้องนั่นเขาไปบอกให้มันหยุดนั่น จ้ะ บัดนี้มันดินไถปั๊บมันอวย อืม อวย น่ะไว้ ฮะเฮ้ย ที่นี่บอกไงก็ปิดจ่ายอยู่ เขาก็สิมาบาเกาหนีพอดี จ้ะใช้เกียร์สอง เดี๋ยวนี่ละ โอเค เดี๋ยวสองไว้โพด แกนกหัวละก็เป็นการไถนาสาธิตให้พี่น้องเบิ่งจ้าปีหนึงก็ไถให้เดียวนี่ล่ะจ้าแล้วนอกนั้นเราก็ใส่รถไถใหญ่ในการไถนาจ้า เฮ้ย อันนี้ก็สำหรับเด็กน้อยหรือว่าท่านผู้ชมที่อยากเบิ่งการไถนาแบบโบราณเนาะจ้าเนาะเฮาก็มีการสาธิตการไถนาให้เบิ่งจ้า ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเบิ่งขอวัดจ้ะทุ่มเทขนาดจ้าคนนั้นทั้งยานฝนตกทั้งยานกล้องเปียกจ้ามือเศร้านี่ใจหนึ่งใจสองว่าสิทายดีว่าทายดีจ้าจะได้อ้วนเลี้ยงตัวบัดเนี่ย ครับ ตัวใดมาจ้าบัดเนี่ย ดอน ครับคอยเราไปกินยาจ้าไปจ้าไม่ไงไม่ไปจ้า อุ้ยยากสิเขาบอกอุ้ยมาหากันได้ตัวเราไปใส่คุณอุ้ยอ่ะ คุณย่าลูกคือลูกสามคือรอดบัดนี้กินเนี่ย โอ้ยแม่นลูกแก่ดก วันนี้เขาจะเปลี่ยนควายตีบันไงอ้วน แม่น ใส่ไม่ไงไม่ไงดอนในการไถจ้าบันเนี่ย ที่นี่มันจ้าไม่คือแม่นั่นดอก จ้า ตามธรรมดา เบิ่งด้วยจ้ากำลังจะจับควายเข่าแอกจ้าอันดับแรกแล้วก็สินี่แหละจ้าเปลี่ยนสายก่อนเปลี่ยนสายข้าวก่อนจ้า เขาเห็ดแบบนี้มันคอยเวลาเขาดึงมันคอยโบกหมุน อืม มันจะดังเสียงนี่อย่างนี้ จ้าไอ้อ้วนแล้วก็จะมีเทคนิคในการนั่นไถนาของเราจ้าเฮ็ดจังไดก็สิไถง่ายยังไงก็สิไถมอนจ้าแล้วก็จะมีเทคนิคของเราจ้าในการไถทำมันยายดอนเนี่ยเขาต้องลบออกไกลๆจ้าเพราะว่ามันยายดอนเราอยากตื่นเขาจากน้อยเขาก็เลยต้องแบบว่าหยับมาไกลๆจ้าแต่ว่าซูมภาพเอาจ้า
เราสิบ่คือแม่ใหญ่ใหม่เฮาสิย่างไก่ได้จ้ะแต่แม่ใหญ่ดอนนี่เราอยากตื่นจากน้อยจ้ะไอ้อ้วนเรายังอนุรักษ์แอกไว้จ้ะสมัยโบราณจ้ะแอกนั่นน่ะเพิ่นก็เอาไว้ใส่ในการเห็นไหมจ้ะเอาใส่คอควายในการไถนา มองเด้อ ซุมื้อนี้หายากจ้ะสมัยแต่นเป็นเด็กน้อยเนาะอีพ่อเราสิเอาแอกนั่นมาเขียนเสียกนะจ้ะเฮ็ดอ่นสลูให้ขี่ใต้ต้นไม้จ้ะ วางนี่ ยังคิดเรียนสมัยเป็นเด็กน้อยจ้ะตะกี้มีความสุขเนาะ ไปนี่ สมัยเด็กน้อยตะเกียบ นี่ คันเขาไทยไม่นี่จะตื่นแน่จ้ะว่าได้เข้าใจกันจ้ะก็ต้องหัดกันไปได้แถวหนึ่งแถวสองยังค่อยสิเข้าใจจ้ะเห็นไอ้อ้วนควายดอนไถนาแบบนี้คิดฮอดบ้านบ่จ้าพี่น้องที่อยู่ทางไกลนะจ้าคิดฮอดบ้านบ่จ้ารู้สึกว่าคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆแม่จ้าแม่นบ่คือพี่แหลมมาบ่จ้า พี่แหลมก็เคยมีความรู้สึกนั่นเลยจ้าสมัยตะกี้เนาะแต่เป็นสาวก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไกลๆบ้านนึงเสียเวลาได้เห็นภาพบรรยากาศจังเสียคิดฮอดบ้านจ้า มันรถเกียร์นึงจะรู้ เกียร์หนึงติสโลดีติ อืม สงสัยสิได้หยับบ่จ้าบัดนี้เขาส่งปืนเท่านี้แล้วส่งบ่อยากย่างมาหาเนาะแล้ว เฮ้ยแม่นี่มันตำตัวเมียน่ะไปมันเข่าโพดไปมันเข่าตรงเกงเขา จ้าเก่งข้าวเขาอีกเพราะแม่ใหญ่ดอนเราสิเตี้ยกว่าแม่ใหญ่ใหม่จ้าไอ้อ้วนเราก็เลยต้องเคียงข้าวเขาอีกเพราะว่าจะเฮ็ดให้การไถนั้นคล่องขึ้นจ้าพี่น้องได้ยินเสียงอึ้งบ่จ้า เสียงอึ้งห้องจ้าฟังดีๆเด้อเอาเขาห้องแล้ว นี่จ้านั่นอึ้งอ่างนะจ้าได้ยินบ่จ้าป้าที่ไหนวะพ่อป้าเป็นหยังเนี่ย เฮ้ยว่า ดูโอ้กำลังลง พ่อไปเอามาทางไหนเนี่ย นั่น เปิดได้ป่ะเนี่ย ได้เสียงหน่อย มันจะโดดบ่ ก็จะอยู่ ป้าเด็กรู้กันเนี่ย ประมาณ3นี่แหละ ประมาณ3โล เดี๋ยวก่อนถึงฟ้าไปเอาอีกก็ นี่ มันเป็นได้ตัวใหญ่ สิทัวเราสะออนนะจ๊ะนี่เป็นอึ่งไข่ ๆเอาไทยอยู่ทีเดียวนะ เนี่ย โอ้เดี๋ยวมาบอกกันเนาะ ไปเอาใส่หน่อยก่อน กูน้าไอ้เขียนหนึ่งนะนี่ เจี๊ย เจ้าของน้ำมันก็มาเปลวกูนี่น้าแคบอยู่หันหลังเดี๋ยวนึง เจี๊ยเศร้านี่บรรยากาศดีจ้าควายกับบ่ฮ้อนคนกับบ่ฮ้อนจ้าแดดกับบ่ออกจ้าครึ้มดีจ้าใครแนวอยู่ฝนมาตกมาอีกจ้าคันแมนตกมาอีกเนี่ยคือสิบ่ได้ทายทำเหรอจ้า กะไอ้อ้วนเราก็สิไถให้นี่แล้วแล้วก็เซาดอกจ้าแหกควายเราได้พักผ่อนจ้าให้ได้ไปกินน้ำกินยาจ้าสงสัยจะบ่ใช่เกียร์หนึงแล้วล่ะ ก็เกียร์หวานเถอะ เนี่ยก็ ก็เกียร์หวานแท้ เกียร์หวาน ฮะ เรื่องงานว่าไปหยุด อะไรจะขึ้นไปขี่รถปันเนี่ย เฮ้ยต้องลงหัวพี่หยุดไว้ไปมา ปีกายนี่ไอ้อ้วนแล้วไถแห้งจ้าแต่ว่าปีนี้ไถแบบนี้น้ำจ้าพี่น้อง เป็นตะเบิงบ่จ้า เป็นตะไถง่ายจ้าจ้าเมื่อนี้พี่แหลมกะลาไปก่อนนะจ้าพ่อกันคลิปหนาจ้าเมื่อนี้พี่แหลมขอลาไปทำงานก่อนจ้ามันสวยแล้วจ้าบ๊ายบาย